ดินสั่งงานแบบไม่มีกำหนดคนญี่ปุ่น準備くれといてあ、はい、わかりました。じゃあ明日までにやるとして、今日の5時ぐらいにやっとかなきゃいけないな。考えるとあと5時間だから、OK。じゃあ3時から2時間やろうか。カレンダーに入れて、よいしょ。A few moments later. 部長、今これ終わりました。ちょっと今送ったので確認しといてください。おおもう終わったか早いなありがとคนไทยฝากทำงานที่พี่สั่งด้วยนะお、ได้ครับเดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้แล้วกันงานพี่ใกล้เสร็จหรือยังอะจ๊ะเห็นไม่เห็นส่งไฟล์มาเลยอะโอ้ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับโอ้เย่แล้วลืมทำ